ในวันแห่งความรักแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่าเราก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวความรักของเหล่าซิมแต่เรื่องราวความรักของชาวซิมเนี่ยหลายๆคนน่าจะพออนุมานได้ว่ามันไม่น่าจะใช่ความรักที่หวานชื่นสักเท่าไหร่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหลายคู่ดิฉันตีให้ประมาณ 80% เลยมันคือโศกนาฏกรรมในวันนี้ดิฉันจะพาทุกคนมาอยู่กับความรักของคู่รักคู่สำคัญคู่หนึ่งของจักรวาลซิมที่ส่วนตัวแล้วดิฉันค่อนข้างจะ crazy กับคู่นี้มากแล้วก็น่าจะพูดเฉียดไปเฉียดมาหลายครั้งแล้วแหละแล้วก็ทั้งเขียนบทความทั้งสร้างคฤหาสน์ที่ได้แรงบันดาลใจจากคู่รักคู่นี้เนี่ยแจกทุกคนเอาไว้ในแกลเลอรี่เรียบร้อยแล้วด้วยน่าจะแจกไว้หลายปีละฉันจำได้ว่าช่วงมหาลัยมั้งมันเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งฉันเอากระดาษ A4 อะมาเขียนสตอรี่ของคู่รักคู่เนี้ยว่ามิมซี่คือใครต้นตระกูลเธอคือใครเบอร์นาร์ดคือใครแล้วก็แท็กกิ้งย้อนไปแบบเป็นรุ่นทวดอะเก็ตฟิลปะว่าฉันอยากจะทำแผนผังให้มันเป็นแบบรุ่นสู่รุ่นอะแต่แน่นอนว่าเหนื่อยนะคะทำได้แค่วันเดียวเขียนได้แค่วันเดียวมั้งแบบทั้งชื่อทั้งยศทุกอย่างจัดเต็มเวอร์แล้วก็จบนะคะปัจจุบันนี้กระดาษแผ่นนั้นก็หายสาบสูญไปเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาฟังเรื่องราวของคู่นี้ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่าทำไมพลอยถึง crazy เรื่องราวของพวกเขาขนาดนี้แล้วมันน่าสนใจขนาดไหนเรื่องราวความรักของมิมซี่และเบอร์นาร์ดแห่งวินเดนเบิร์กเรื่องราวของทั้งคู่เนี่ยเป็นตำนานเมืองใน DLC Pack Get Together ไม่ว่าคุณเนี่ยจะไปเที่ยวที่วองฮอนเอสเตทเวลาใดก็ตามคุณจะเห็นวิญญาณของพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยล่องลอยและวนเวียนอยู่รอบๆคฤหาสน์เสมอพื้นเพเดิมของมิมซี่และเบอร์นาร์ดเนี่ยเป็นชนชั้นสูงนะคะเกิดมีชีวิตและเสียชีวิตในช่วงยุควิกตอเรียตอนปลายเรามาดูประวัติของมิมซี่และเบอร์นาร์ดกันก่อนดีกว่าก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องของใครเนี่ยเราต้องรู้พื้นเพและที่มาที่ไปของพวกเขากันก่อนมิมซี่เนี่ยมีชื่อเต็มว่า Lady Mimsy Alcorn Charlotte เธอเป็นหญิงสาวผู้รักในการทำสวนและพฤกษศาสตร์เธอมาจากครอบครัวที่มั่งคั่งและได้แต่งงานกับเบอร์นาร์ดในปี 1892 เพื่อช่วยกอบกู้สถานะการเงินของตระกูลชาร์ลอตต์ก็คือแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยมิมซี่ก็คือ Lady Mimsy Alcorn แต่ชาร์ลอตต์เนี่ยเป็นนามสกุลของสามีก็คือเธอเนี่ยแต่งงานเพื่อที่จะช่วยกู้สถานการณ์อันแสนวิกฤตของครอบครัวสามีส่วนเบอร์นาร์ดเนี่ยมีชื่อเต็มว่าเบอร์นาร์ดเอสคาโกชาร์ลอตต์เขาเป็นจิตรกรที่มีความสามารถแต่อินฟอร์มไว้นิดนึงว่าบ้างเนี่ยก็บอกว่าความสามารถทางศิลปะเขาไม่ค่อยเลิศเท่าไหร่นะฟีลแบบลูกเศรษฐีทำงานอาร์ตอะไรแบบนี้แล้วก็ค่อนข้างจะมีนิสัยหัวร้อนเอาแต่ใจตัวเองและเขาเนี่ยมักจะเผาผลงานที่เขาวาดเสร็จแล้วเขาไม่พอใจและนี่เลยเป็นสาเหตุของโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นเรื่องราวของพวกเขาเนี่ยมีชื่อว่าตำนานคฤหาสน์วองฮอนเอสเตทโดยคฤหาสน์หลังนี้นะคะเป็นคฤหาสน์ของตระกูลชาร์ลอตต์ก็คือตระกูลของเบอร์นาร์ดตัวคฤหาสน์เนี่ยในขณะนั้นก็ได้อยู่ในความดูแลของเบอร์นาร์ดนั่นแหละเบอร์นาร์ดเนี่ยเป็นท่านชายรุ่นที่4นะคะมีอาชีพหลักคือศิลปินนักวาดภาพแต่อย่างที่บอกฝีมือการวาดภาพของเขาเนี่ยบ้างก็บอกว่าวาดดีมากบ้างก็บอกว่าไม่เลิศและตัวเขาเองเนี่ยก็ได้ทำงานเป็นอาชีพศิลปินวาดภาพไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ได้สนใจฝักใฝ่หาความก้าวหน้าเพิ่มเติมแต่อย่างใดก็คือแบบอยู่ไปวันๆก็ได้อะไรเงี้ยแต่ทีนี้ค่ะอยู่มาวันหนึ่งในปี 1892 เนี่ยก็ได้เกิดสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นมานั่นก็คือวิกฤตทางการเงินค่ะในปี 1892 ที่สหราชอาณาจักรในยุควิกตอเรียเนี่ยแม้จะไม่ได้เป็นปีแห่งวิกฤตครั้งใหญ่แต่ก็ยังอยู่ในช่วงปลายของ Long Depression ที่เกิดขึ้นในช่วงปี 1873 ถึงปี 1896 เศรษฐกิจเนี่ยซบเซาการค้าก็ซบเซาและช่องว่างระหว่างชนชั้นเนี่ยก็ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นชนชั้นแรงงานและครอบครัวผู้ยากจนเนี่ยต้องเผชิญกับความยากลำบากค่าแรงต่ำข้าวของแพงการหางานทำเนี่ยก็ยากลำบากในขณะที่ชนชั้นสูงบางครอบครัวยังคงใช้ชีวิตหรูหราได้อย่างสบายแต่บางครอบครัวเนี่ย
ก็ต้องแต่งงานเพื่อผลประโยชน์ทางการเงินดังเช่นครอบครัวของท่านลอร์ดเบอร์นาร์ดที่ต้องให้เบอร์นาร์ดเนี่ยมาแต่งงานกับท่านหญิงมิมซี่นั่นเองทำให้ตระกูลชาร์ลอตของเบอร์นาร์ดเนี่ยเกิดวิกฤตแล้วก็เกือบจะล้มละลายซึ่งหากเขาล้มละลายเนี่ยคฤหาสน์ของตระกูลชาร์ลอตก็จะต้องถูกธนาคารยึดไปด้วยอย่างแน่นอนดังนั้นเพื่อให้ตระกูลชาร์ลอตและคฤหาสน์ของเขาเนี่ยยังคงอยู่ต่อไปเบอร์นาร์ดเขาก็ได้ไปแต่งงานกับเลดี้มิมซี่ก็คือแต่งงานเพื่อเงินน่ะเนื่องจากเลดี้มิมซี่เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าไงถ้าเปรียบเทียบยศก็คือลูกสาวขุนนางอะของไทยก็คือหม่อมราชวงศ์หรือหม่อมเจ้าอะไรอย่างเงี้ยก็คือรวยสวยแล้วก็มีมรดกมหาศาลแต่แม้จะเป็นเพียงการแต่งงานเพื่อเงินแต่อยู่ไปอยู่มาทั้งสองเนี่ยก็กลับเกิดความรักต่อกันขึ้นมาจริงๆเวลาผ่านไปหลายปีค่ะกระทั่งในปี 1898 เบอร์นาร์ดเนี่ยเขาก็ได้วาดรูปมิมซี่ขึ้นมา1รูปและเขาเองก็ได้ทำการวาดภาพเพิ่มอีก1ภาพเป็นภาพขนาดใหญ่ซึ่งไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นภาพของสิ่งใดแต่เขาเนี่ยใช้เวลากับมันเป็นเวลานานจนกระทั่งค่ำแต่วาดอย่างไรเนี่ยก็ไม่ถูกใจเขาสักทีและด้วยความประมาทปนกับความหัวร้อนซึ่งเป็นนิสัยส่วนตัวของเบอร์นาร์ดอยู่แล้วจึงทำให้เกิดโศกนาฏกรรมครั้งยิ่งใหญ่ขึ้นเบอร์นาร์ดเนี่ยปกติแล้วเวลาเขาไม่พอใจฝีมือการวาดภาพของตัวเองเขาจะเผารูปนั้นทิ้งและแน่นอนว่าเตาเผาเนี่ยก็ไม่ใช่สิ่งอื่นไกลในเวลานั้นเองเขาก็ได้โยนภาพวาดที่เขาไม่พอใจทิ้งเข้าไปในเตาผิงทำให้แทนที่ไฟเนี่ยจะทำลายภาพทิ้งอย่างที่เคยแต่ปรากฏว่าไฟเนี่ยกลับลุกท่วมไปทั่วบริเวณคฤหาสน์จะดับยังไงเนี่ยก็ไม่อาจดับได้ทันครั้นจะหนีเนี่ยก็เกินกำลังทำให้เกิดอุบัติเหตุไฟไหม้ครั้งใหญ่แห่งเมืองวินเดนเบิร์กและขณะที่ไฟกำลังคลอกคฤหาสน์อย่างหนักหน่วงอยู่นั่นเองมิมซี่เนี่ยเธอก็ได้เสียชีวิตในกองเพลิงไปอย่างไม่รู้ตัวค่ะเนื่องจากเธอกำลังหลับไหลอยู่ในห้วงนิทราอย่างมีความสุขอุบัติเหตุในครั้งนั้นเนี่ยทำให้ทั้งมิมซี่และเบอร์นาร์ดเสียชีวิตในกองเพลิงพร้อมๆกันใครที่อยากเจอทั้งมิมซี่และเบอร์นาร์ดเนี่ยสามารถแวะไปได้เสมอที่สวนชาร์เลตคุณเนี่ยจะเจอวิญญาณสีฟ้าของท่านชายเบอร์นาร์ดยืนวาดภาพอยู่ตรงริมรั้วคฤหาสน์หรือที่เรียกกันว่าจุดสังเกตการเขาวงกตที่เมื่อมองออกไปคุณก็จะเจอสวนเขาวงกตอันแสนงดงามที่เปิดให้ชาวซิมเนี่ยสามารถไปเล่นเกมตะลุยเขาวงกตกันได้ตามชอบใจอันนี้ฉันไม่ได้เปรียบวัวหารนะแต่คุณสามารถไปเล่นเกมตะลุยเขาวงกตได้จริงๆคือมันจะมีไอเทมที่เป็นคล้ายๆรูปปั้นอะเอาไว้กดเพื่อให้เราเล่นเกมตรงนั้นส่วนวิญญาณของท่านหญิงมิมซี่เนี่ยก็มักจะมีสีชมพูลอยเฉิดฉายไปทั่วบริเวณคฤหาสน์เสมอและบางทีเนี่ยเราอาจจะเห็นเขาทั้งสองกำลังพลอดรักกันอยู่ก็เป็นได้แน่นอนว่าช่องเราจะจบกันแบบนี้ไม่ได้นะ Lady Mimsy เนี่ยเป็นตัวละครที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากบทกวีชื่อดังเรื่องหนึ่งของโลกนะคะที่มีชื่อว่า The Lady of Charlotte The Lady of Charlotte เนี่ยก็เป็นบทกวีที่ทีมผู้พัฒนา The Sim เขาเอามาเป็นต้นแบบของ Lady Mimsy หรือท่านหญิง Mimsy อีกทีหนึ่งจะเห็นได้ว่าทั้ง Mimsy และ Lady of Charlotte เนี่ยเขามีนามสกุลเดียวกันเลยคือ Charlotteเป็นบทประพันธ์ที่ประพันธ์โดยท่านลอร์ดเทนนิสันโดยบทกวี The Lady of Charlotte เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากตำนาน Elaine of Astolat อีกทีโดยเรื่องมีอยู่ว่าเมืองคาเมลอตณเกาะแห่งหนึ่งซึ่งไม่ไกลตัวเมืองมากนักมีหอคอยแห่งหนึ่งตั้งตระหง่านและมีเลดี้แสนงดงามผู้หนึ่งอาศัยอยู่เธอผู้นั้นได้ถูกสาปว่าห้ามมองไปยังเมืองคาเมลอตตรงๆเธอเนี่ยจะต้องมองผ่านเพียงกระจกเท่านั้นมิฉะนั้นเธอจะมีอันเป็นไปอยู่มาวันหนึ่งได้มีอัศวินหนุ่มรูปงามนามว่าเซอร์แลนสลอตได้ขี่ม้าผ่านบริเวณหอคอยที่เธออยู่ทำให้เธอเนี่ยเห็นเงาสะท้อนของเขาในกระจกและเธอก็ตกหลุมรักเขาในทันทีทันใดนั้นเองค่ะด้วยความเผลอเนี่ยเธอจึงหันไปมองเขาและทำให้เธอมองเห็นเมืองคาเมลอตเต็มสองตาท่านหญิงเนี่ยรู้ตัวในทันทีเลยว่า
ตนเองเนี่ยได้ทำผิดกฎต่อคำสาปไปเรียบร้อยแล้ว เธอจึงรีบนั่งเรือออกจากที่อยู่ปัจจุบันและรีบล่องเรือไปยังปราสาทคาเมลอตของกษัตริย์อาร์เธอร์ในทันทีเพื่อหมายที่จะได้เจออัศวินหนุ่มรูปงามผู้นั้นอีกครั้งหนึ่งก่อนที่เธอเนี่ยจะถูกคำสาปพรากลมหายใจให้จากโลกนี้ไปโดยเธอเนี่ยได้เขียนจดหมายรักไป1 ฉบับพรรณนาถึงความรักที่เธอมีให้กับเซอร์แลนสลอตตั้งแต่แรกพบแต่ในที่สุดค่ะความปรารถนาครั้งสุดท้ายของเธอเนี่ยก็ไม่สำเร็จเธอได้โดนคำสาปเล่นงานและเสียชีวิตอยู่บนเรือระหว่างทางที่เธอกำลังนั่งไปยังปราสาทนั่นเองและสุดท้ายเนี่ยเรือก็แล่นไปถึงยังปราสาทคาเมลอตผู้คนเนี่ยต่างตกใจศพของผู้หญิงที่อยู่ในเรือโดยไม่มีใครทราบเลยว่าศพของหญิงสาวผู้นี้เนี่ยคือใครในระหว่างนั้นเองค่ะเซอร์แลนสลอตเนี่ยก็ได้ขี่ม้าผ่านมาพอดีและจึงเกิดความสงสัยว่าผู้คนเนี่ยเขากำลังมุงดูสิ่งใดกันอยู่เขาจึงรีบเข้าไปเพื่อสังเกตการณ์ตามวิสัยของอัศวินและเขาก็ได้พบกับศพของหญิงสาวผู้มีใบหน้าอันงดงามแต่ทว่าเธอดูแสนเศร้าที่เขาเองเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเธอเป็นใครและเซอร์แลนสลอตเนี่ยจึงตั้งชื่อให้เธอว่า Lady of Charlotteกษัตริย์อาร์เธอร์และเหล่าอัศวินโต๊ะกลมได้พบจดหมายรักของเธอซึ่งอธิบายถึงความรักของเธอที่มีต่อเซอร์แลนสลอตแต่ทว่าไม่สมหวังรวมถึงกษัตริย์อาร์เธอร์และเซอร์แลนสลอตต่างโศกเศร้าและประทับใจในความรักของเธอเรื่องนี้จึงกลายมาเป็นวรรณกรรมที่สะท้อนถึงความรักที่ไม่สมหวังการเสียสละและความเศร้าส้อยของหญิงสาวผู้ไม่อาจครอบครองความรักที่เธอปรารถนาได้จึงถือเป็นหนึ่งในบทกวีอมตะของโลกที่มีอิทธิพลต่อวรรณกรรมและศิลปะมากมายแน่นอนว่ารวมไปถึง The Sims ของเราด้วยนั่นเองและเป็นที่น่าสังเกตอยู่อย่างหนึ่งว่าใน The Sims 4 Get Together เนี่ยภาพของมิมซี่เนี่ยจะไม่มีภาพใดเลยที่เธอมองมาทางผู้วาดและบนที่ตั้งของวองฮอนเอสเตทหรือคฤหาสน์สุดหลอนในเมืองวินเดนเบิร์กเนี่ยก็จะถูกแยกออกมาเป็นเกาะเล็กๆอีกเช่นกันซึ่งว่ากันว่าเนี่ยเป็นเกาะแห่งเดียวกับที่ The Lady of Charlotte เคยอาศัยอยู่ตรงตำแหน่งที่ตั้งของวองฮอนเอสเตทเนี่ยแล้วก็ตำแหน่งที่ตั้งของซากปรักหักพังโบราณเนี่ยว่ากันว่าณที่แห่งนี้คือเกาะที่เป็นที่ตั้งของหอคอยของท่านหญิงมิมซี่ซึ่งปัจจุบันได้ถูกรื้อถอนออกและกลายเป็นสวนขนาดเล็กที่ซิมมักจะใช้จัดกิจกรรมคอนเสิร์ตและที่สำคัญในคฤหาสน์สุดหลอนเนี่ยจะมีชมรมอัศวินแห่งเขาวงกตซึ่งพวกเขาเนี่ยมักจะโผล่มาทุกครั้งที่เราไปเยือนคฤหาสน์ไม่ว่าเราจะไปณช่วงเวลาใดก็ตามถือเป็นการอ้างอิงถึงเซอร์แลนสลอตและอัศวินโต๊ะกลมนั่นเองและในบทกวี Elaine of Astolat ตัวเลดี้เองเนี่ยก็มีบิดาชื่อ Bernard Astolat อีกด้วยซึ่งก็เป็นชื่อเดียวกับท่านชายเบอร์นาร์ดแห่งเมืองวินเดนเบิร์กนั่นเองและนี่ก็เป็นตำนานรักแห่งคฤหาสน์สุดหลอนของเลดี้มิมซี่และท่านชายเบอร์นาร์ด